อรุณสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เนี่ยอิงก็เพิ่งตื่นเลยยังอยู่ที่คอนโดนะครับอาทิตย์นี้เนี่ยอิงก็อยากจะมาทำคลิปอัปเดตสกินแคร์รูทีนเช้าเย็นที่ใช้อยู่ในช่วงนี้นะครับเพราะว่าครั้งสุดท้ายที่ทำคลิปนี้ไปก็ครบ1 ปีพอดีเลยแต่เช่นเคยเนี่ยอิงอยากให้ทุกคนสาบานก่อนนะครับว่าจะไม่ลอกการบ้านอิงแล้วก็ใช้ทุกอย่างเหมือนกับอิงหมดเลยเพราะว่าผิวของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลองดูคอนเซปต์แล้วก็แนวทางต่างๆทิ้งอธิบายแล้วก็นำไปปรับใช้ให้เข้ากับผิวของตัวเองจะดีที่สุดถ้าคุณคิดว่าสกินแคร์ที่อิงใช้เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับคุณเหมือนกันเนี่ยก็โอเคให้ตามได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่ห้องน้ำกันเลยดีกว่าโอเคครับก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารูทีนของอิงเนี่ยมันเปลี่ยนบ่อยมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ต้องรีวิวสินค้าใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเนอะเสียงยังไม่ตื่นเลยแต่ว่าที่อิงจะสาธิตให้ดูในวันนี้เนี่ยจะเป็นรูทีนไอเดียลของอิงเลยละกันเป็นรูทีนที่อิงจะพยายามกลับมาหาทุกครั้งที่ไม่ได้รีวิวสินค้าอะไรนะครับเพราะว่าเป็นพวกสกินแคร์แล้วก็เป็นแอคทีฟต่างๆที่อิงชอบแล้วก็เข้ากับผิวของอิงจริงๆแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาพูดถึงสกินแคร์ฟิโลโซฟีหรือว่าแนวทางการเลือกใช้สกินแคร์ของอิงก่อนละกันแต่ละคนก็จะมีฟิโลโซฟีที่ต่างกันนะครับแต่ว่าอิงเนี่ยมาจากจุดที่เป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆก็เลยเป็นคนที่เชื่อว่าสกินแคร์น้อยแต่มากนะครับหรือว่าที่อิงเรียกว่า skinimalism เนี่ยเป็นแนวทางที่ดีที่สุดแล้วการลดขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมให้ได้มากที่สุดเนี่ยก็คือการลดความเสี่ยงที่จะเกิดอาการแพ้หรือว่าระคายเคืองนะครับและอิงพูดอยู่เสมอว่าผิวของเราเป็นอวัยวะที่ฉลาดมากๆนะครับมันสามารถรักษาตัวเองได้เราไม่ต้องพยายามหาสกินแคร์เพื่อมาทำหน้าที่แทนมันแค่หาสกินแคร์บางตัวเพื่อมาช่วยเสริมการทำงานของมันก็พอแล้วนะครับซึ่งจากการทำ YouTube มา2 ปีของอิงเนี่ยฟีดแบ็กทิ้งได้จากเพื่อนๆหลายๆคนเลยที่ลองปรับ mindset มาใช้ skinimalism ดูเนี่ยก็คือทุกคนพูดเหมือนกันว่าผิวดีขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับทั้งที่ลดสกินแคร์ไปตั้งเยอะแน่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในขั้นตอนน้อยนิดของเราเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจว่าเราหาส่วนผสมทั้งหมดที่สามารถแก้ไขปัญหาผิวที่เราต้องการได้ครบนี่แหละคือความหมายของน้อยแต่มากในมุมมองของอิงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าใครที่หมดหวังกับสกินแคร์อยู่นะครับใครที่รู้สึกว่าใช้อะไรแล้วทำไมผิวมันแย่ลงกว่าเดิมเนี่ยให้ลองเปิดใจกับวิธีนี้ดูก็ได้นะครับเชื่อมั่นในผิวตัวเองแล้วก็ศึกษาส่วนผสมต่างๆเพื่อเลือกสิ่งที่เหมาะกับผิวตัวเองมากที่สุดนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยอิงก็จะมาสาธิตรูทีน skinimalism ของอิงให้ดูเป็นแนวทางด้วยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยโครงสร้างของรูทีน skinimalism ของอิงเนี่ยเป็นยังไงอิงจะมี core routine นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนควรมีไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เป็นเพศอะไรเป็นราศีอะไรนะครับหรือว่ามีปัญหาผิวอะไรก็ตามนั่นก็คือ cleanser moisturizer แล้วก็ sunscreen หรือว่าครีมกันแดดนะครับเมื่อใดที่หา3อย่างนี้ได้แล้วเนี่ยค่อยเริ่มสร้าง supplement routine นะครับหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมที่มี active ingredient เข้ามาช่วยรักษาปัญหาผิวที่เจาะจงลงไปนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดคุณมีสิวเนี่ยก็หา active ingredient อย่างเช่นวิตามิน A BHA benzoyl peroxide หรือว่า azelaic acid นะครับถ้ามีปัญหารอยดำก็หา AHA niacinamide alpha arbutin หรือถ้ามีริ้วรอยเนี่ยก็หาวิตามิน A วิตามิน C หรือ peptides มาเป็นต้นและแน่นอนเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะ mix active หลายๆตัวเข้าด้วยกันนะครับเพราะว่าแต่ละตัวมันมีความแรงที่ไม่เท่ากันเนาะสามารถนำไปสู่การระคายเคืองได้นะครับเดี๋ยวอิงสาธิตให้ดูเลยดีกว่าเนาะในช่วงเช้านะครับเพื่อนๆทุกคนที่ดูอิงเป็นประจำเนี่ยจะรู้เลยว่าอิงไม่ใช้ cleanser ในช่วงเช้าเพราะว่ามีผิวออกไปทางแห้งก็เลยอยากจะรักษาน้ำมันที่มีอยู่น้อยนิดบนหน้าเอาไว้และต่อไปก็จะลง antioxidant นะครับซึ่งเป็นขั้นตอน supplement routine เหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นนะครับแต่ว่าอิงใส่มาเสริมเพราะว่าอยากจะได้ active ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระมาช่วยปกป้องผิวโดยเฉพาะเลยตอนนี้เนี่ยอิงก็ใช้ของ Boots อยู่นะครับตัววิตามิน C serum อันนี้ไม่ใช่อันสีส้มๆที่มีน้ำหอมเยอะๆนะครับอันนี้เนี่ยไม่มีน้ำหอมเขาก็ใช้อนุพันธ์วิตามิน C ตัว ethyl ascorbic acid นะครับเป็นตัวที่มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่บ้างว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้โอเคเราได้ยินคำว่า antioxidant หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระมาบ่อยมากแล้วใช่ไหมทุกคนรู้นะครับว่ามันดีมากเลยแต่ว่าเอาตรงๆเลยเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่าจริงๆแล้วสารต้านอนุมูลอิสระมันคืออะไรสารภาพมาซะดีๆอารมณ์เหมือนจบเลคเชอร์แล้วครูถามว่าทุกคนเข้าใจไหมก็ตอบตามไปเลยนะครับว่าเข้าใจเดี๋ยวอิงจะอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยนะครับอนุมูลอิสระเนี่ยมันก็คือโมเลกุลที่ขาดอิเล็กตรอนไป1ตัวเดี๋ยวอิงจะขอแทนคำว่าอิเล็กตรอนด้วยคำว่าถุงเท้าละกันให้นึกภาพว่าอนุมูลอิสระเนี่ยมีถุงเท้าอยู่แค่ข้างเดียวทำให้มันไปแย่งถุงเท้าจากเซลล์ปกติของเราที่สวมถุงเท้า2ข้างนะครับทีนี้เนี่ยพอเซลล์มันเหลือถุงเท้าอยู่ข้างเดียวมันก็จะไปแย่งถุงเท้าจากเซลล์ตัวอื่
อื่นๆรอบตัวด้วยก็เลยเกิดการแย่งถุงเท้ากันไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าปฏิกิริยาลูกโซ่มันก็จะนำไปสู่ปัญหามากมายเลยนะครับอย่างเช่นความเหี่ยวย่นจุดด่างดำหรือว่าแม้แต่มะเร็งผิวหนังเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราหาสกินแคร์ที่มีแอนตี้ออกซิแดนต์หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยถึงเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันมีถุงเท้า3ข้างนะครับมันก็จะแบ่งถุงเท้าข้างที่3ให้กับพวกเซลล์หรือว่าอนุมูลอิสระที่มีถุงเท้าอยู่แค่ข้างเดียวมันก็เลยสามารถหยุดปฏิกิริยาลูกโซ่ได้นะครับหลังจากที่ลงแอนตี้ออกซิแดนต์เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปนะครับอิงก็จะไม่ทาครีมนะครับเพราะว่าอยากจะให้ผิวเนี่ยหิวครีมทุกคนเห็นใช่ไหมบน TikTok มันไวรัลมากมีการบอกว่าอย่าใช้ครีมทุกวันเพราะว่าผิวมันจะได้หิวครีมนะครับพอทาสกินแคร์ลงไปเนี่ยมันจะเห็นผลได้ชัดเจนยิ่งขึ้น มันใช่เหรอผิวคุณคือคาร์ดาเชียนเหรอผิวคุณจะไปคานเหรอเขาถึงจะต้องทำ IF นะครับอดอาหาร Let her eat damn it you know this is why I get so frustrated and tired with TikTok บทเป็นภาษาไทยไม่ทันใจแล้วนะครับคือรู้สึกว่าทุกครั้งที่เปิด TikTok เนี่ยมันจะต้องเจออะไรที่ผิดไม่พอยังเก่าด้วยนะครับที่มันกลับมาไวรัลใหม่เรื่อยๆผิวแช่น้ำแข็งแมสลอกสิวครีมเร่งขาว The list goes on ระบบแอปนี้เนี่ยมันมักจะให้อะไรที่แรงๆไวรัลนะครับซึ่งเซอร์ไพรส์อะไรที่แรงๆก็มักจะเป็นอะไรที่ผิดนะครับถ้าเอาตรงๆเลยเนี่ยสกินแคร์ที่ดีมักจะเป็นสกินแคร์ที่น่าเบื่อนะครับคอนเทนต์พวกนี้มันจะไปสู้พวกครีมเร่งขาวได้ยังไงมีเพื่อนชาวพลิกหลังกล่องคนนึงคอมเมนต์มานะครับว่าโลก TikTok เนี่ยเหมือนโลกคู่ขนานวิทยาศาสตร์ชอบมากนะครับ Multiverse of Skincare Madness นะครับมีดร.อิงนะครับคอยปกป้องโลก Skincare Multiverse อยู่เอาเป็นว่าใครที่ผ่านมาเจออะไรแปลกๆบนโลกออนไลน์เนี่ยก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณหรือว่า critical thinking ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปที่ทุกคนควรจะใช้ทุกวันเลยก็คือ moisturizer นะครับเพื่อเติมน้ำให้ผิวแล้วก็ล็อกน้ำอันนั้นไว้ในผิวช่วงนี้ก็ใช้ของใครไม่ได้นอกจากของตัวเองนะครับตัว Ingu Greasy Calming Cream ตอนนี้ของเข้าแล้วนะครับเปิดช็อปอย่างเป็นทางการแล้วด้วยเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างละกันตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดของชาเขียวป่าจากเชียงรายอยู่นะครับซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่เยอะมากๆเลยวันไหนที่ขี้เกียจลงเซรั่มต้านอนุมูลอิสระเนี่ยก็จะข้ามมาใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับมีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าหาชาเขียวตัวเนี้ยมาดื่มด้วยได้ไหมล่าสุดเนี่ยอิงก็ได้ประสานกับทางไร่แล้วนะครับก็กำลังจะทำออกมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองชิมกันน่าจะช่วงสิ้นเดือนนะครับก็รอติดตามได้เลยรับประกันว่าหอมนุ่มชุ่มคอแล้วก็ฟินมากๆเลยถ้าดื่มคู่กับทาตัวนี้ไปด้วยเนี่ยได้การป้องกันแบบ Multiverse of Green Tea Madness ไปเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยตัวนี้เขาก็มี Ceramide Liposome ด้วยนะครับเพื่อเสริมเกราะป้องกันผิวแล้วก็ Niacinamide 3% เพื่อลดพวกรอยสิวต่างๆได้ด้วยฟีดแบ็กจากเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็คือบอกว่าเนื้อเนี่ยดูเป็นครีมกลัวว่าจะหนักนะครับแต่ว่าพอทาลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นฟินิชออกทางแมตต์เลยซึ่งเหมาะกับคนที่มีผิวมันมากๆนะครับก็คือเจตนาของอิงเลยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆบางคนที่มีผิวแห้งมากๆเลยเนี่ยก็ฟีดแบ็กมาว่าอยากให้มันชุ่มชื้นมากกว่านี้อีกตอนนี้เนี่ยอิงก็พยายามหากึ่งกลางอยู่นะครับแล้วก็น่าจะพยายามทำให้มันชุ่มชื้นได้ยาวนานยิ่งขึ้นแต่กำลังดูอยู่นะครับว่าจะทำยังไงให้คงความรู้สึกไม่มันเยิ้มแล้วก็ไม่หนักผิวแบบเดิมเอาไว้ได้ยากมากจริงๆเลยนะครับเพิ่งรู้ความหมายของประโยคว่าผิวของเราไม่เหมือนกันเลยแบบจริงๆนะครับก็วันนี้นี่แหละยังไงก็รอติดตามได้นะครับโอเคครับ core routine สุดท้ายในช่วงตอนเช้าเนี่ยแน่นอนจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากครีมกันแดดถ้าเกิดคุณไม่ทาครีมกันแดดเนี่ยสกินแคร์อื่นๆที่คุณใช้อยู่เนี่ยมันจะต้องทำงานหนักขึ้นมากเลยนะครับเหมือนกับว่ายน้ำสวนกระแสเลยเพราะอย่างที่รู้กันเนี่ย UV เป็นสาเหตุของปัญหา1,800,000เลยมีวิจัยหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับชี้ว่ารอยสิวแล้วก็จุดด่างดำต่างๆเนี่ยดีขึ้นได้เพียงแค่คุณใช้ครีมกันแดดอย่างเดียวยังไม่ต้องใช้สกินแคร์แอคทีฟอื่นๆเลยด้วยซ้ำชี้ให้เห็นเลยว่าผิวเราเนี่ยรักษาตัวเองได้เพียงแค่เราต้องปกป้องมันจากแสง UV เท่านั้นเอง Amazing มากเลยนะครับวันไหนที่ออกแดดจัดๆไปออกกำลังกายนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเนี่ยอิงก็จะใช้ตัวนี้นะครับ La Roche-Posay Anthelios Hydrating Cream SPF 50 PA 4 ตัวนี้ซื้อเองเป็นหลอดที่2แล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นครีมกันแดดกันน้ำที่เข้ากับผิวของอิงมากๆเลยเดี๋ยวให้ทุกคนดูเนื้อครีมก่อนละกันมันจะเป็นเนื้อครีมนุ่มๆแบบนี้นะครับพอทาแล้วรู้สึกว่าชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำชุ่มใจมากๆเลยมันๆหน่อยนะครับใครที่มีผิวออกทางแห้งจะชอบเลยแต่ว่าใครที่มีผิวมันเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะครับไม่ขาวไม่วอกไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่แสบตาด้วยนะครับและในด้านประสิทธิภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย La Roche-Posay เขาเป็น market leader อยู่แล้วนะครับอิงไว้วางใจมากๆฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยมี Tenasorb S Octisalate Avobenzone แล้วก็ Mexoryl SX กับ XL นะครับก็ครบมากๆเลยส่วนวันไหนที่ไม่ได้ออกแดดจัดๆนะครับอยู่บ้านอยู่ออฟฟิศหรือว่า
เดินห้างเนี่ยอิงก็จะใช้กันแดดของใครเอ่ย ของตัวเองนะสิ บอกเลยว่าทำมาเพื่อตอบสนองนิดของเจ้าของนี่แหละตัว Inggood Super Light Soothing Sunscreen นะครับ SPF 50 PA 4 ตัวขอย้ำอีกทีว่าไม่กันน้ำนะครับถ้าเกิดใครเหงื่อออกเยอะหรือว่าเล่นน้ำเนี่ยก็ไปซื้อของคนอื่นนะครับสูตรกันน้ำกำลังทำอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จส่วนตัวนี้ก็กำลังทำไซส์ใหญ่อยู่นะครับทุกคนใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งทุบอิงเหตุผลที่ทำไซส์เล็กมาก่อนเนี่ยเพราะว่าอยากจะได้ฟีดแบ็กจากเพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็เหมือนจะชอบกันนะครับเพราะฉะนั้นไซส์ใหญ่ก็กำลังมาแน่นอนนะครับรอติดตามได้เลยแล้วก็ตรงปากหลอดเนี่ยก็กำลังทำให้เล็กลงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเห็นเพื่อนๆบางคนบอกว่าเนื้อมันไหลออกมาง่ายเกินไปยังไงก็ขอบคุณสำหรับฟีดแบ็กทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็ช้อนตวงนะครับ1/4 ช้อนชาเนี่ยก็วางขายแล้วนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ว่าไม่แน่ใจว่าวันที่ลงคลิปเนี่ยมันขายหมดไปหรือยัง1/4 ช้อนชาเนี่ยเป็นปริมาณที่ถูกต้องที่เราควรที่จะทาสำหรับบริเวณหน้านะครับเพราะว่าผิวของเราเนี่ยมันไม่เรียบเนียนนะครับถ้าเกิดเราซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นแอ่งอ่ะถ้าเกิดเราทากันแดดไม่ถึงเนี่ยมันจะไม่สามารถเคลือบผิวได้ทั้งหมดและค่าป้องกันเนี่ยมันจะตกแบบควบเลยนะครับเนื้อตัวนี้เนี่ยอิงออกแบบมาให้มันเป็นโลชั่นเบาๆนะครับเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวแล้วก็มีโอกาสอุดตันต่ำนะครับมันก็จะมีความขาวอยู่นิดนึงนะครับพอที่เพิ่งลงเพราะว่าอิงมองว่ากันแดดแบบไฮบริดที่เติมฟิลเตอร์มิเนอรัลที่มีสีขาวเข้าไปเนี่ยยังไงประสิทธิภาพมันก็สูงกว่าส่วนตัวเนี่ยอิงเลยยอมให้มันขาวนิดนึงนะครับแลกกับประสิทธิภาพที่มันสูงขึ้นแต่ส่วนตัวเนี่ยอิงว่าความขาวมันก็กลืนไปกับผิวได้ดีนะครับส่วนตัวนะครับสำหรับอิงประมาณไม่ถึง1 นาทีก็รู้สึกว่ามันกลืนเข้าไปกับผิวแล้วแหละก็เลยคิดว่ามันน่าจะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะครับอย่าลืมทาคอกันด้วยนะครับหน้าตึงแต่ว่าคอเหี่ยวไม่ได้นะ ตัวนี้ใช้ฟิลเตอร์ทั้งหมด5ตัวนะครับมี Zinc Oxide Titanium Dioxide ที่เป็น Mineral Homosalate ที่เป็น Chemical รุ่นเก่าแล้วก็ Tenasorb S ที่เป็น Chemical รุ่นใหม่แล้วก็มี Tenasorb M ที่เป็น Hybrid รุ่นใหม่ด้วยนะครับรวมกันแล้วประสิทธิภาพสูงมากกันได้ทั้ง UVB UVA 1 แล้วก็ UVA 2 นะครับแล้วก็มี Encapsulated Cica ด้วยนะครับที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวได้ด้วยเสร็จแล้วนะครับ Finish มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ Finish มันไม่ได้เยิ้มแล้วก็ไม่ได้แมตต์นะครับอิงคิดว่าให้ความโกลว์กับผิวแล้วก็ทำให้ดูสุขภาพดีถ้าใครคิดว่าเยิ้มไปเนี่ยก็เสร็จแป้งทับได้นะครับแต่ว่าแนะนำว่าให้รอสัก 10-15 นาทีให้กันแดดเนี่ยมันสร้างฟิล์มบนผิวเราให้ได้ก่อนเนาะทากันแดดหน้าเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมทากันแดดที่ริมฝีปากด้วยนะครับเพราะริมฝีปากเราเนี่ยเป็นบริเวณของร่างกายที่มีเกราะป้องกันผิวที่บางมากเลยนะครับเป็นเหตุผลที่ทำให้มันแตกบ่อยนะครับระคายเคืองง่ายคล้ำง่ายแล้วก็เสี่ยงต่อการโดนแสง UV ทำร้ายมากๆเลยใครที่ตามอิงอยู่บน IG เนี่ยจะรู้เลยว่าอิงเป็นคนบ้าลิปแค่ไหนนะครับเป็นนักล่านักสะสมลิปเลยแต่ว่าไม่บ่อยเลยนะครับที่อิงรู้สึกว่าตัวเองเจอกันแดดลิปที่ถูกใจเพราะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะชุ่มชื้นไม่พอหรือว่ามันก็จะมีกลิ่นแล้วก็รสชาติของฟิลเตอร์กันแดดที่แบบไม่พึงประสงค์เดือนที่แล้วเนี่ยมีแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งชื่อ Aken นะครับเขาส่งลิปกันแดดมาให้อิงแบบไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องรีวิวให้นะแล้วปรากฏว่าอิงชอบมากเลยนะครับมันคือตัวนี้คือเขาทำออกมา3สีนะครับแต่ว่าอิงชอบสีนี้เพราะว่ามันทำให้ปากเนี่ยดูมีสุขภาพดีมีค่า SPF 40 แล้วก็ PA บวก 4 ตัวนะครับเรื่องราคาเนี่ยอิงไม่แน่ใจแต่ว่าไม่น่าจะแพงมากนะครับมันไม่มีกลิ่นเลยแล้วมันก็ติดทนดีมากแล้วก็รู้สึกว่าชุ่มชื้นแต่ว่าไม่มันเยิ้มอ่ะเอาละครับแล้วนี่ก็คือ morning routine ของอิงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอิงจะขอไปลาดตัวทีนึงแล้วก็ไปลุยงานต่อแล้วนะครับวันนี้มีประชุมเพียบเลยเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาดู evening routine กันเนาะเดี๋ยวเจอกันนะครับเอาละครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงตอนเย็นเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็เหนื่อยมากๆเลยเดี๋ยวเราจะมาทำ evening routine กันต่อละกันสเต็ปแรกเนี่ยจะเป็น supplement routine ไว้เพื่อคุมสิวโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าอิงก็เป็นคนที่มีปัญหาสิวมาตลอดนั่นก็คือตัว Benzac นะครับเป็นยาที่ใช้ส่วนผสมของ benzoyl peroxide ส่วนผสมนี้เนี่ยเด่นมากๆเลยนะครับในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวมีวิจัยอันใหม่ของศรีนครินทร์วิโรจน์นะครับที่เขาน่าจะเพิ่งทำเสร็จเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเองแหละเขาชี้ว่า benzoyl peroxide เพียงแค่ 5% เนี่ย
สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวได้ 100% เลยหลังจากแค่ 30 วินาทีเท่านั้นตอนนี้เนี่ยอิงใช้ 2.5% อยู่นะครับเขาบอกว่าต้องทิ้งไว้บนผิว 5 นาทีถึงจะฆ่าเชื้อได้ 96.7% ส่วนตัวเนี่ยอิงก็จะใช้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับทาทั่วหน้าเลยแต่ตัวนี้ก็เป็นยานะครับถ้าเกิดใครอยากใช้เนี่ยก็อย่าลืมปรึกษาคุณหมอหรือว่าเภสัชก่อนด้วยเนาะเดี๋ยวจะรอ 5 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันโอเคครับสเต็ปต่อไปเนี่ยก็เป็น supplement routine เช่นกันนะครับนั่นก็คือการทำ double cleanse หรือว่าการทำความสะอาดหน้า2ครั้งเพื่อให้มั่นใจว่าเราทำความสะอาดพวกครีมกันแดดเครื่องสำอางฝุ่นแล้วก็เหงื่อต่างๆเนี่ยให้ออกไปจากผิวได้หมดจดนะครับทีนี้เนี่ยทำไมอิงถึงเรียกมันว่าเป็น supplement routine นะหรอเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้จำเป็นก็ได้นะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้ทากันแดดที่กันน้ำคุณไม่ได้ reapply ระหว่างวันบ่อยหรือว่าคุณไม่ได้แต่งหน้านะครับอิงเองก็ไม่ได้ทำ double cleanse ทุกวันเหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ย double cleanse มันก็ทำได้หลากหลายวิธีมากเลยนะครับอิงก็เคยรีวิวไปแล้วก็พูดถึงข้อดีข้อเสียของแต่ละวิธีไปในวิดีโอนี้นะครับก็สามารถไปกดดูได้ช่วงนี้เนี่ยผิวอิงก็คือแห้งที่สุดเลยนะครับแห้งมากๆจากการใช้พวก active รักษาสิวต่างๆพบว่าขนาดแค่ใช้ micellar บนสำลีถูหน้าเนี่ยยังแสบเลยนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้เป็น cleansing balm ซึ่ง cleansing balm เนี่ยเขาก็จะใช้หลักการของน้ำมันชอบน้ำมันนะครับการที่เราเติมน้ำมันลงไปบนผิวเนี่ยมันก็จะช่วยดึงสิ่งสกปรกที่ชอบน้ำมันออกมาได้นะครับแล้วพอที่เราตามด้วยโฟมล้างหน้าธรรมดาที่มีพวก surfactants เนี่ยมันก็จะช่วยล้างน้ำมันทั้งหมดที่ละลายแล้วก็กองอยู่บนผิวให้มันออกไปอย่างสวยงามมากๆเลยนะครับตัวที่อิงรักที่สุดในโลกตอนนี้เลยนะครับที่แบบชอบมากเลยก็คือตัว Radiance Cleansing Balm ของ Beauty of Joseon นะครับอันนี้ก็เพิ่ง pre-order กระปุกใหม่มาจากที่เกาหลีนะครับเขาจะใช้พวกน้ำมันที่เป็น synthetic นะครับที่มีโอกาสอุดตันต่ำเนอะแล้วก็มีน้ำมันข้าวกับสารสกัดจากข้าวหลายชนิดเลยนะครับที่ช่วยเรื่อง brightening ได้เนื้อเขาก็จะออกมาเป็นบอมแบบนี้นะครับคล้ายๆกับพวก Clinique หรือว่า Drunk Elephant ที่บางคนอาจจะเคยใช้เนอะพอโดนน้ำเนี่ยมันก็จะแตกตัวเป็นน้ำมันลื่นๆแบบนี้นะครับรู้สึกสบายผิวมากๆเลยรู้สึกเหมือนได้บำรุงผิวแล้วก็ทำความสะอาดผิวไปพร้อมๆกันเลยนะครับสบายมากหลายคนชอบถามว่าอิงไม่ทำความสะอาดหน้าผากนะครับ ไม่แสบตาแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยมันล้างออกง่ายมากเลยนะครับมันไม่ได้ทิ้งความรู้สึกมันๆเอาไว้บนผิวเลยโอเคขั้นตอนต่อไปเนี่ยเป็น core routine นะครับอิงก็จะใช้ cleanser ปกติเพื่อที่จะล้างน้ำมันที่เหลือเนี่ยออกมาจากผิวเป็นตัว Ingu Hydrating Gentle Cleanser นะครับอันนี้เป็นหลอดตัวอย่างมาจากโรงงานตัวนี้ก็ชูสารสกัดจากข้าวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นข้าวหอมมะลิไทยที่อิงเอาไปหมัก30 วันเพื่อเพิ่มสารออกฤทธิ์แล้วก็เอาไปกักเก็บในไนโตรโซมให้มันซึมได้ดีขึ้นด้วยอิงจะบีบนิดเดียวก็พอนะครับแล้วก็ตีให้มันเป็นฟองบนมือก่อนเพราะว่าเราใช้บอม cleanser มาก่อนแล้วเนี่ยอิงจะให้ cleanser ตัวนี้อยู่บนหน้าแค่ 20-30 วิก็พอแล้วนะครับโอเคครับถ่ายรูทีนทีไรก็คือเสียงโดนไฟช็อตทุกทีเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผิวก็จะมีความรู้สึกนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยเพื่อนๆบางคนบอกว่าเหมือนกับผิวตูดเด็กนะครับเพราะว่าอิงก็เลือกใช้สารทำความสะอาดที่อ่อนโยนมานะครับมีค่า pH 5.5 แล้วก็มีพวก humectants อย่างเช่น hyaluronic acid ที่ผสานกับสาหร่ายแดงแล้วก็ glyceryl glucoside มาให้ด้วยมันก็จะช่วยดึงน้ำเข้าผิวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับจริงๆเนี่ยมันควรที่จะลง moisture ต่อทันทีเลยนะครับแต่ว่าอิงลืมอาบน้ำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะรีบไปอาบน้ำก่อนนะครับแล้วค่อยมาทาครีมแต่อันนี้ก็คือไม่ควรทำตามนะครับโอเคครับตอนนี้หน้าแห้งมากเลยนะครับเดี๋ยวอิงจะรีบลง moisturizer ก่อนอันนี้ก็ตัว Rovectin Clean Lotus Water Cream นะครับอันนี้อิงก็เคยรีวิวไปแล้วในวิดีโออันนี้ก็สามารถไปดูได้เนาะจริงๆเราจะใช้ moisturizer ตัวเดียวกันทั้งเช้าทั้งเย็นเลยก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่เลยตัวนี้เนี่ยอิงชอบที่มันฉ่ำโกลว์มากๆเลยนะครับดูสิโอ้หน้าอย่างกับหลอดไฟเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น supplement routine ไว้คุมสิวโดยเฉพาะเหมือนกันนะครับนั่นก็คือตัว Differin Gel 0.1% นะครับเป็นวิตามิน A ที่อิงใช้อาทิตย์ละแค่2ครั้งเท่านั้นตอนนี้เพราะว่าอิงเพิ่งได้เริ่มใช้แล้วก็ผิวยังไม่ชินนะครับมันระคายเคืองมากโดยเฉพาะเมื่อผิวต้องรับมือกับเบนแซกอยู่แล้วด้วยเป็นเหตุผลที่อิงทาหลัง moisturizer ด้วยนะครับมันจะได้ลดความแดงของเจ้าตัวนี้ไปได้บ้างใช้แค่นิดเดียวก็พอนะครับถ้าเกิดผ่านช่วงนี้ไปได้เนี่ยเป้าหมายของอิงก็คือเพิ่มความถี่มาเป็นวันเว้นวันนะครับสิ่งหนึ่งที่อิงจะไม่ใช้เลยเนี่ยก็คือ eye cream เพราะว่ารู้สึกว่า eye cream แบบ 99% ในตลาดเนี่ยมีส่วนผสมที่สามารถหาได้ใน moisturizer หรือว่าเซรั่มทั่วไปอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อิงชอบทำเนี่ยก็คือใช้พวก
reusable silicone mask แบบนี้นะครับมันใช้ซ้ำได้แล้วมันใช้กับ moisturizer หรือ serum อะไรก็ได้ที่เรามีอยู่แล้วด้วยนะครับทาใต้ตาได้แบบนี้เลยนะครับตาดาเสร็จแล้วทิ้งไว้สัก15 นาทีเนี่ยผิวบริเวณใต้ตาจะรู้สึกชุ่มชื้นแล้วก็ตื่นมากๆเลยที่สำคัญคือมันใช้ซ้ำได้แล้วก็ไม่สร้างขยะเพิ่มเติมให้กับโลกด้วยนะครับประเด็นคือมันยังหาได้ค่อนข้างยากในไทยนะครับอันนี้เนี่ยอิงได้มาเป็นตัวอย่างจากงาน Cosmoprof ที่อิตาลีเมื่อเดือนที่แล้วรูทีนก็จะมีอยู่แค่นี้เท่านั้นนะครับตอนนี้ก็พร้อมเข้านอนแล้วจะสังเกตได้ว่ารูทีนเนี่ยผลิตภัณฑ์ค่อนข้างน้อยมากๆเลยบทเรียนของวิดีโอวันนี้คืออะไรเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงละกันอย่าใช้ของตามคนรอบข้างมากจนเกินไปเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าผิวของเราเนี่ยเป็นยังไงต้องการอะไรนะครับมีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็เราถึงจะหา Active เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหานั้นได้ถูกต้องซึ่งก็แปลว่าเราต้องศึกษาแล้วก็เข้าใจ Active ใน Skincare ให้ดีก่อนด้วยนะครับถ้าคุณชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด Like Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณที่คุณคิดว่าน่าจะได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณมากๆที่อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับแล้วไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเนาะ